วัสดีค่ะหมอฝ้ายโชคดีมากเลยที่หมอจอยเจอหมอฝ้ายวันนี้ค่ะคืออย่างนี้ค่ะอยากจะมาชวนคุยเพราะว่าทราบมาว่าในปัจจุบันเนี้ยก็มีคนไข้หลายๆคนนะคะที่เสียชีวิตนอกโรงพยาบาลเนาะบางคนอาจจะออกกำลังกายอยู่แล้วก็หมดสติเสียชีวิตกระทันหันเลยแล้วหมอจอยก็คิดว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ควรจะมีความรู้ในเรื่องของการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานใช่ไหมคะก็เลยอยากจะให้หมอฝ้ายเนี่ยช่วยเล่าให้หมอจอยฟังนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนไข้คนหนึ่งเนี่ยเขาหมดสติไปแล้วจริงๆค่ะต้องบอกพี่จอยก่อนเลยว่ายินดีมากเพราะว่าปัจจุบันนี้อย่างที่เราได้ยินมาเยอะแล้วว่าคนไข้เนี่ยเหมือนกับได้รับการช่วยเหลือแบบช้าไม่ทันท่วงทีทำให้เสียโอกาสในการที่จะรอดชีวิตใช่ไหมคะปกติปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าถึงเราจะไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่พยาบาลหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือชีวิตเหล่านั้นได้ให้รอดพ้นจากภาวะวิกฤตได้ง่ายๆเลยค่ะเรามีวิธีการช่วยเหลือเรียกว่า CPR ฉบับประชาชนอยู่นะคะพี่จอยเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราเจอคนไข้หมดสติแล้วเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากการทำยังไงก่อนดีคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่าคนไข้ล้มลงต่อหน้าต่อตาหรือไปพบคนไข้ที่นอนหมดสติอยู่ไม่ทราบสาเหตุแนะนำให้สำรวจบริเวณนั้นให้รอบคอบก่อนนะคะว่าบริเวณที่เราเข้าไปเนี่ยจะไม่มีอันตรายอะไรต่อเราแล้วก็คนไข้เมื่อเจอแล้วเนี่ยโอเคเคลียร์ละว่าไม่มีปัญหาเข้าไปปุ๊บเนี่ยให้ไปปลุกนะคะด้วยการใช้มือสองข้างเนี่ยตบไปที่ไหล่แรงๆ2-3 ครั้งแล้วก็เรียกเลยค่ะคุณคะคุณโอเคหรือเปล่าคะเรียกเลยดูว่าคนไข้เนี่ยหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยตอบสนองกับเราหรือเปล่านะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลืมตาพูดคุยกับเราได้อันนั้นเราก็สบายใจแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มีการตอบสนองใดๆกลับมาเลยไม่ว่าจะเป็นไม่ลืมตาหรือว่ามีความหายใจแรงที่ผิดปกติไปจากที่พวกเรากันหายใจกันนะคะก็รีบเรียกรถพยาบาลแล้วก็รีบเรียกคนมาช่วยได้เลยค่ะอ๋ออย่างนี้เราก็สามารถโทรไปที่ได้ที่เบอร์16ใช่โอ้เก่งมากค่ะพี่จอยวิธีการกดอกก็ไม่ยากเลยนะคะทุกคนทำได้แน่นอนนะคะโดยการอันดับที่1นะคะจะต้องจัดท่าผู้ป่วยเนี่ยให้นอนหงายอยู่บนพื้นแข็งก่อนเลยพี่จอยเพราะว่าถ้าเป็นพื้นนิ่มเนี่ยเราก็จะกดหน้าอกได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับไม่ได้ช่วยคนผู้ป่วยเลยนะคะอันที่2ถัดมาเนี่ยวิธีการวางมือนะคะจะต้องวางมือประสานกันใช้2มือจะได้มีแรงเต็มที่ในการที่จะช่วยกดหน้าอกเพื่อจะช่วยกระตุ้นหัวใจผู้ป่วยกลับมานะคะมือที่ถนัดเนี่ยจะต้องอยู่ข้างล่างมือที่ไม่ถนัดอยู่ข้างบนประสานกันใช้ส้นมือกดบริเวณตำแหน่งของกระดูกกึ่งกลางหน้าอกส่วนล่างนะคะโดยใช้ส้นมือเนี่ยวางลงไปตรงนั้นเลยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มการทำ CPR ได้เลยค่ะเรามาดูกันว่าจังหวะในการกดจะเป็นยังไงคะหมอฝ้ายโดยทั่วไปเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2วิธีแต่ก็เอาง่ายๆเลยถ้าเราอยากจะกดโดยที่ไม่มีการช่วยหายใจเนี่ยเราสามารถที่จะกดในอัตรา100ครั้งถึง120ครั้งต่อนาทีได้เลยค่ะกดไปเรื่อยๆได้เลยค่ะก็คือกดไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องหยุดเลยใช่ค่ะแต่ว่าให้อัตราจังหวะเนี่ย100ถึง120ครั้งต่อนาทีเท่านั้นเองค่ะแล้วหลังจากที่เรากดไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีผู้ที่จะมาช่วยเหลือเราแล้วนี่ขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงต่อคะระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงว่าอาจจะงงว่าแล้วจะกดลึกเท่าไหร่กดอะไรยังไงกดยังไงโดยทั่วไปเราก็จะกดลึกลงไปประมาณ 5-6 เซนในผู้ใหญ่นะคะแต่ถามว่าจริงๆแล้วเราจะมีมาวัดหรืออะไรไหมเนี่ยก็คงไม่ได้ก็แนะนำให้กดให้เต็มแรงที่สุดเท่าที่จะช่วยได้เพราะบางคนเนี่ยหน้าอกหนาหน้าอกบางแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะโอเคเรากดหน้าอกจังหวะที่ถูกต้องแล้วความลึกที่ถูกต้องแล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปสิ่งสำคัญก็คือพระเอกของเราในวันนี้นะคะก็คือเครื่องกระตุกหัวใจหรือเรียกว่า AED นะคะระหว่างที่เราทำการกดหน้าอกอยู่ใช่ไหมคะเราก็ได้ส่งเพื่อนมาเร็วไปตามหา AED มาแล้วโอเคเมื่อ AED มาถึงเนี่ยเราก็จะมีวิธีการใช้เครื่องตัวนี้โดยการเปิดเครื่องและทำตามที่เครื่องสั่งเราค่ะอันดับที่1เคลียร์เสื้อผ้าของคนไข้โดยการเปิดบริเวณช่องอกแล้วก็เอาแผ่นอิเล็กโทรดติดตามตำแหน่งที่เครื่อง AED บอกไว้กดปุ่มช็อคแล้วคนไข้ก็จะกระตุกหลังจากนั้นทำการนวดหัวใจต่อทันทีทำไปเรื่อยๆจนกว่าคนไข้จะตื่นหรือว่ารถพยาบาลจะมาเอาละค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้เครื่อง AED หรือว่าเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจชนิดอัตโนมัติมาแล้วในระหว่างนี้เราก็ยังต้องทำการกดหน้าอกคนไข้อยู่ซึ่งหมอฝ้ายคะเราจะกดหน้าอกไปนานเท่าไหร่คะวิธีการช่วยเนี่ยจะรันเป็นวงจรนะคะจนกว่าผู้ป่วยที่เราช่วยเนี่ยจะรู้สึกตัวลืมตาขยับแขนขยับขาเราก็จะพอหรือถ้ายังไม่รู้สึกตัวเนี่ยเราก็จะช่วยชีวิตไปจนกว่ารถพยาบาลที่เราโทรตามในเบื้องต้นเนี่ยมาถึงที่เกิดเหตุค่ะก็คือขั้นตอนทั้งหมดนะคะของการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานสำหรับประชาชนทั่วไปซึ่งหมอจอยเชื่อว่าเราทุกคนก็อาจจะมีโอกาสได้ใช้ค
ขั้นตอนกระบวนการนี้ในการช่วยเหลือคนที่หมดสติ ให้มีโอกาสที่จะมีชีวิตกลับขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แล้วพบกันใหม่นะคะกับโรงพยาบาลเวชธานีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลเวชธานี Victory for Life ให้คำปรึกษาโดยแพทย์เฉพาะทางมาตรฐาน JCI